ยกสิยกสิบอมากกันยกมือเดียวก็ได้เลยจักรยานเช่านะครับ1 ชั่วโมง500 เยนนะครับผมก็เช่าคันหนึ่งเดี๋ยวเราจะขี่จักรยานรอบทะเลสาบกันนะครับทะเลสาบยามานากะนะครับจังหวัดมานาชิไปออกเดินทางกันขี่จักรยานชมวิวเช่าฟรีนะครับเหรอเร็วมากเหรอดีไหมเป็นเลนจักรยานครับขี่ได้ออกทะเลสาบสนุกไหมเร็วไหมฮะใครชนะเหรอพ่อก็เร็วนะลูกเร็วๆก็ได้นะโหเร็วมากครับแถวนี้ไม่มีคนด้วยมีนักเด็กวิ่งด้วยจำได้ไหมวิ่งตั้งแต่เราอยู่ตรงนั้นอ่ะ13 กิโลนะลูก1 รอบ13 กิโล1 รอบก็ได้นะ13 กิโลสบายไหมทะเลสาบ
อยู่ที่ 13 กิโลนะครับน้องโยตะไม่ยอมแพ้ชวนพ่อวันหนึ่งรอบเลยเอาสู้ก็สู้ครับเรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกล